เข้าไปแต่เช้ามันจะไปบ่นะไปเฮ็ดได้เอานี่ป่านี่ไม่แหละค่อยมาน้ำซื่อๆกลางมันจะมาโยงได้เป็นไงเสียวเนาะบางนั่นคือว่าเข้าป่ะนี่ตาเข้าโอ้เข้าเนี่ยคุณไปเบิ่งเข้าฤดูกาลนี่ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะมานี่เข้าเอาดูเข้าวะเอาฟืนมาพร้อมฟืนพร้อมมั้นี่เอาลูกไปพร้อมนี่องลูกองเต้าพร้อมเนาะพอดีถ้าเฮามาเนาะกับตัวนี้เป็นจุดที่ถ้าเฮาพักมาแล้วเฮามาพักรถอยู่นี่เนาะสภาพรถเฮาเบิ่งสภาพรถของผู้ใดกับผู้ธรรมดาลุยมาแต่ละวิ่งละเวินและมาเนี่ยอยากมาให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่ในเขตละวิ่งละเวินนี่ตัวนี้เป็นทากโตกไหมตัวนี้เลยมันติดกับรถมาเลยเนาะติดกับรถไอซีหอมมาเลยเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะระมัดระวังจังไดเนาะวันนี้เป็นทากโตงใบไม้ใบหญ้ามันก็ติดตามนั้นแหละวันนี้มันจับเกาะในรถมาเลยมันจะเข้าในได้เชียวไหมนี่ได้นี่มันเข้าในได้เคี้ยวไหมเอาอุ้ยขยันเป็นนี่ด้วยตกลงหรือเปล่าเสร็จแล้วอันนี้แหละคือทากโตงตัวนี้เนาะมันอยู่ตามใบไม้ใบหญ้าต่างๆแหละทากตัวนี้มันจะขึ้นสูงไหมขึ้นสูงตัวนี้มันอยู่ต่ำนี่แต่มันอันนี้จะแสดงถึงธรรมชาติที่ยังมีคงความอุดมสมบูรณ์จึงสามารถมีทากตัวนี้เนาะแล้วก็ถ้าว่างัวควายหลายทากตัวนี้ก็จะค่อยมันมืดไปแต่ว่าแถวนี้นี่งัวควายบ่หลายเพราะว่ามีหมู่บ้านเดียวเนาะแล้วก็ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็เลยมีทากโตงนี้หรือว่าทากดินนี่ก็หลายอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะผู้ชมเข้าลายเนาะมาแต่เลิกมาแต่ชอดพูดเข้าหายมาแต่พูดเข้าเอาฟืนมาพร้อมฟืนพร้อมมั้นี่เอาลูกไปพร้อมนี่ลูกกับพ่อลูกเนาะอันนี้เนี่ยเชื่อไปเลยนี่ไหนล่ะ
องลูกอองเต้าพร้อมเนาะ ทางแบะฟื้น หักหลายนี่ ทางหน้าก็รู้ทางหลังก็รู้ได้ผลนั้นนะเนาะนี่ ชีวิตเนาะวงจรชีวิต หมดเข้าอยู่ให้อยู่แล้วไกลป่ะไกลเติมเนาะเผื่อสิออกมาเหาะเศร้าจักเทื่อนี่2-3เทื่อ2เทื่อแล้วเหาะหูได้ลายบ่มือหนึ่ง บางผัวลายเติบบางผัว ตรงได้ออกมานี่ตลอดเนาะใส่เงินจับอยู่ทางใดพวกไกลๆพวกอายเพิ่นย่างมาแต่หูเข้าไปแต่เช้ามันจะไป คนนะไปนี่ หากไปนี่ไปเป้เอาเมียไปหูดบ่เมียไปหูดแล้วปัวไปพูดไปเป้เอารถไปเอาบ่ได้บ่ค่าน้ำยังห้วยยัง ดูมือระวิ่งนี่แหละ โอ้ห้วยทะลุกับมือระวิ่งอายเพิ่นเนาะเศร้า2เทื่อจึงมาหอดเฮือนเพิ่นกำลังบ่งเข้าเมืองเฮือนไปเมียเป็นผู้ไปหูดเนาะผัวเราเป็นผู้ไปเอาบ่ธรรมดาใกล้สิแล้วหรอบ่ยัง ใกล้จะแล้วนะ สิแล้วเนาะ เราก็กลัวยังพี่น้องกลัวรู้ในบ้านคนรับบางตัวให้กว้างรับร้อย ครับ100 ซอกให้ได้เอามาหมดแบบนี้เอารถไถบ่ไปเอา เอาใช้แก้ว คือเจ้านี่ซะมีแต่โอ่งนี่ น้องมันมี มีแต่โอ่งเอาอันนี้เป็นบ้านละวิ่งละเวิร์นบ่ละวิ่งละเวิร์นบ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่นี่เนาะ มีสถานเวียด มีแต่เวียดสัญญาณเวียดแล้วมี นี่ โอ้สัญญาณลาวบ่มีเพิ่นมีแต่สัญญาณเวียดอยู่นี่เนาะแถวนี้นี่แม่นบ่มีนาบ่ทันบ่มีนาเลย คุณข้าพูดเลยคุณ โอ้มีแต่ห้วยพุ่นห้วยพุ่นสลายเฮ็ดให้เป็นอาชีพหลักเลยเนาะบ่ธรรมดาอายเพิ่นคือว่า ต้องอดทนได้เฮ็ดนี่เป็นอันนี้บ่คือฝนตกตลอดเลย รอดเลยนะ อ๋อได้เห็นแต่ตอนเช้าแม่นบ่ตอนสวยๆคือบ่าย1 โมง 2 โมงเลยเอาแล้วเนาะเริ่มฝนแล้วเนาะเริ่มตกแล้วเนาะนี่เนาะ ธรรมดาจู โอ้ทางเราค่อยสิเมื่อได้บ่นี่ ได้อยู่เนาะ มือกลับไปเลยกลับเลย เบิ่งตามเพจนี่แหละถ้ามันตกแห้งก็ยามบ่ได้กลับแหละยามมื้ออื่นวันที่ก็นอนพี่ไปแล้วเอามื้อส่งแล้วไปอีกบ่นี่ ตัวแล้วพักก่อน พักก่อนไกลลีเนาะเฮือนใช่นี่เนาะ ไหน ไกลแล้วนี่บ่ลมมาแล้วเดี๋ยวนี้ใส่น้ำลิ้นแม่นบ่ ตัวนั้นใส่น้ำนี่น้ำก้อน น้ำท่อนี่โอ้เอามาแต่ใส่โตมาแต่ผู้บ่ มาที่ตะบวยนั่นเนาะ โอ้นี่หอดเงินไปแล้วนี่โอ้ลูกสาวติดข้างเลย อันนี้เป็นหมู่บ้านลึกลับในลาวกับว่าแม่นนะผู้ชมที่ประตูพามาสัมผัสเบื้องฝนนี่กำลังมาเลยฝนฟอยนี่อายเพิ่นไปเอารอบหนึ่งละมาแล้วเนาะมื้อหน้าไปมาอีกโอ้ตว กันเด้อ ลูกสาวมาฮับเนาะลูกสาวมาฮับพ่อมาแต่ให้ อันรวมเอาเมยนะ อันนั้นถึงจะ อันรวมเอาเมยวะ ยายพ่อป้อมาเกี้ยงวะหมดเอา เสือมาเนาะ อะไรที่ กะเจ้าคิดว่ากะประมาณจากโลเนี่ยเอาหนึ่ง ราคา10เลย ป้าต้อง50 โลเบรกได้เศร้า2 เทื่อเพื่อหอนเฮือนอันนี้มันสายเพื่อนเอาไปเบรกเนาะไปหัดกระสอบเข้าแล้วก็เบรกมาเนาะอันนี้เข้าที่ว่าหูดมาแต่ให้มันบ่นี่โอ้มันคืองามมากงามแทนเฮามาเฮาได้เหยียบในย่องก่อนปะ ฮะเด้ตัวย่องให้บ่ โอ้ ตัวซ่านกระแตะนั่นซ่านแล้วแล้วบ่ได้เฮาทอกซ่านแล้ว ย่อง พวกย่อง แสดงว่าเมียก็มาแล้วโอ้นี่เนาะ เนี่ยแล้วนี่ มาเรียบร้อยเนาะเมียมาแล้วจะพัวจะเป็นผู้ไปเอาโอ้กำลังเฮ็ดหยังนึงเข้าโอ้นี่โอ้ปลาบ่น่ะขอถ่ายเด้อให้บ่โอ้ เจ้าไปลองอันนั้นเสียบไปแล้ว นึงโตตรงนี้เด้อโอ้แถวนี้หากินง่ายเนาะ
ป่าสบายเนาะป่าเฮ็ดได้เอานี่ป่านี่ใส่โมงบ่ ใส่หม้อครับ โอ้ป่ายังนี่เจ้าเอิ้นนี่ ปลาขมอมนั่นน่ะ ป่าขมอมนี่ท่านผู้ชมใส่โมง เอาดิกดให้หน่อยตัว2ตัว เพิ่นได้ป่ามา อย่าง หมายความว่าใส่โมงเอาเนาะใส่โมงถือว่าโอเคเลยทางนี้เขาเจ้าหากินง่ายหากินตามธรรมชาติเลยน้องนางเนาะ ได้ข้าวหลายเนาะปีนี้เนาะได้ข้าวหลายเนาะเจ้าเนาะ ข้าวก็นั้นน้องไฟจะกด โอ้ พอได้ โดยขอบใจหลายๆมาเพิ่นมาสิเอาปลาให้ท่านผู้ชมปลาเอามาถ่ายคลิปซื้อเนาะอ๋อถ้าค่อยมานี่ตั้งหลักกิโลใส่นี่24กิโลเมตรแต่ ได้หน้าแต่ทางแวดไปหอดป2 28ลัก เจ้านะปลาตัว แปะปนล ซอเป็ด ำแปะไปล 28กิโลเมตร ำแต่ว่าเนี่ยอยู่ในกินพอได้กินหน่อยเนาะปูปลาเนาะ ปลาพอได้ใส่อยู่ โอ้พอได้ใช้ได้กินโตมาหดเอาปลาให้พร้อมนี่ขอบใจหลายๆเด้อนางเด้อนี่เพิ่นเอาปลาให้ได้กินเนาะได้ปลาได้ท่านผู้ชมไหมได้ปลาแล้วมานี่ต้องมาคั่วออกสักทีก่อนเนาะโอ้คั่วแล้วก็เคิงแม่นบ่เมียเป็นผู้เคิงเนาะไม่สินมเด้อไม่สินมเด้อเจ้าเอาปลาให้ค่อยเอาเงินให้เจ้าปั่นกันเนาะเลขกันนาง โอ้นี่มาเบิ่งขั้นตอนที่เพิ่นเฮ็ด เจ้าเลิกมานั่งซื้อหรอ นั่นแหละค่อยมานำซื่อ คือเจ้ามาทอดแถวนะกระบังอย่างนี้นะ บ่แต่ก่อนก็เคยสอนด้วยกันแต่ค่อยออกแล้ว เป็นมือนั่งที่นี่นะ นี่แหละนี่โอ้มาเจอขั้นตอนนะผู้ชมนี่หลังจากเขาจะหูดมานี่มันจะยังแต่มันจะยังก้างมันเนาะก้างมันเขาจะมาโยงได้แบบนี้เลยแล้วมันจะลุดออกตามบนกระด้งขึงนั้นหลังจากนั้นเราเพิ่นจะมาเอามาโยงอีกตัวที่ว่ามันโลดว่างลงนั้นจะสามารถเอาไปต่ำได้เลยเนาะแสดงว่าไปต่ำได้เนาะตัวนี้เนาะมาตามติดวิถีชีวิตของชนเผ่ารูติดเขตชายแดนเวียดนามกับที่บ้านละวิงละเวินเป็นบ้านสุดชายแดนลาวเวียดนามเนาะแล้วก็เป็นเขตเชื่อมโตระหว่าง3เมืองก็คือเมืองวิละเมืองเซปูนแล้วก็เมืองบัวละพาที่บรรทุกพามาสัมผัสเนาะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าแท้ๆเลยบ้านนี้มีจักหลังคา37หลังคาเฮือน 38เลย โอ้38ละเป็นบ้านติดเลยเนาะอาชีพลักๆเลยเนาะนี่เนาะอาชีพลักๆเลยเนาะเฮ็ด แบบนี้ตลอดเลย ตลอดเลยฝนนี่ก็สิแบบนี้ตลอดเลยแม่นบ่ มาพ่นเพื่อนย้ำแดดก็แดดอยู่4 3พูนทางนี้จนมันล้ำจนเพื่อน ค่อยคิดเบิ่งนี่ตามเส้นทางตามเส้นทางที่ค่อยมานี่ค่อยคิดว่านี่คือบ่มีคนมักเที่ยวเลยเขาไปเวียดหลายกว่าบ่ นั่นแหละ โอ้ มันไกลเวียดแสดงว่าไปลาวนี่มันไกลเบิ่งเส้นทางโอ้ เส้นทางมันคืออะไร6เลยครับ จักไหมครับฮักทับมันยังเนาะหลายแล้วบ่สู้ไปส่วนหลายไปซื้อเครื่องมันยังอยู่เวียดแม่นบ่ นั่นแหละเวียดอยู่ลาวเนี่ยสลายที่สุดกระโดดนี้ โอ้ไปกระโดนี่ไปสุดไปกระโดนี่เนาะแต่ว่า ต้องมาไปเวียดนะ แต่ว่าเนี่ยสุดละค่อยเบิ่งนี่เนาะคือเพื่อสิได้ไป ทางนี้กันขาดเคินรถมันไม่ลมไม่ทั้งภาคทางเนี่ยเขาออกทางเวียดนี้ เอาง่ายๆเลยก็คือแบบยันบ่ได้สู้ไปตรงเนาะค่อยเบิ่งเนาะเขียนนี่ยังต่ำมั้งนะต่ำมาคูเฮือนบ่ ตำมาเพื่อนเลย โอ้บางคนมีใครพวกเขาก็ซื้อของสีอยู่ ซื้อของเสียวเนาะบางนะคือว่ามานี่มันตัดขาดจากโลกภายนอกเลยเลยเนาะบ่ฮู้ยังเลยเนาะมานี่เนาะอยู่แบบธรรมชาติอะไรอันนี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อไอเด้อแบบนี้เด้อเนี่ยตัวนี้จะเป็นโคกไก่ของชาวบ้านท่านผู้ชมโคกไก่ของชาวบ้านเนี่ยเขตนี้เป็นเขตเสื่อมโตเนาะเขตเสื่อมโตของหมู่บ้านท่านผู้ชมนี่ไปนี่จะเป็นวิระบุรีท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเฮาทางพวกเราบรรทุกจะแนะนำอีกเท่านึงเนาะแถวนี้บ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือเฮาว่าอีกนึงว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับในลาวจะใช้แสงโซลาร์เซลล์ที่เอามาจากประเทศเวียดนามเนาะเพราะว่าแถวนี้ใกล้ชายแดนเวียดนามนี่เฮือนก็จะเป็นเฮือนแบบมีเอกลักษณ์ดั้งเดิมก็คือเฮือนมุงใบตองเคาะแล้วก็เฮ็ดสร้างจากไม้ทั้งหลังเลยเนาะเป็นบ้านเรียบตามสายผู้นี่หลังงามๆเนาะ
มันชวน ก็ช่วยได้ไหม มันชวนโอ้กำลังเฮ็ดหยังไปเท่าตักเข้ามานี่ตักเข้าโอ้เข้าหลายเนาะดังปะได้เลียวตรังปะได้เลียวโอ้ ตรังจะรออีกเงี้ยตรัง นี่เนาะเฮือนอยู่กับไผนี่อยู่กับหลานตรังเอาลูกกับลูกป่ะหูดเข้าแล้วเนาะเข้าปักหลายๆนี่เป้านี่ส่วนลายส่วนเผาบรูเนี่ยเขาเจ้าจะเอาเข้านี่เนาะเวลาหูดเข้าแล้วเนี่ยเขาเจ้าจะเอามาไว้อยู่เฮือนนี่เอาจะมาไว้เลี้ยนลายอยู่ตามเฮือนนี่เพื่อจะให้เข้านี่แห้งตากแห้งหลังจากนั้นเขาเจ้าจึงเอาไปตำในแต่ละมื้อเนาะเขาเจ้าจะใส่กระหยังเนาะในการที่เขาเจ้าเอาไปตำนะคักเนาะงามเนาะเนาะดูไม้นี่ขอบใจเด้อมันชวนเด้อมาไปช่วยได้เนาะเด้อ นี่เป็นเฮือนหลังมุ่งใบตรงโค้ทำใช่ไหมนี่พาขึ้นไปเบิ้งแล้วเมื่อกี้นี่เบิ้งเฮือนเพิ่นเบิ้งบนเพิ่นต่ำเข้านะเบิ้งบนเพิ่นตะเข้าเนาะทางพุ่นจะเป็นบนที่ว่าเขาเจ้าเอาคกมาไว้หรือว่าบนต่ำเข้าเขาเจ้าจะเป็นเล้าทางนั้นทางนี้เป็นเฮือนนอนทางนี้เนาะเฮือนนอนจะเป็นลักษณะคือจังสิและจุดพิเศษของหมู่บ้านนี้ท่านผู้ชมเนาะเราสังเกตว่าสัตว์ของเขาเจ้านะตัวอย่างงัวเนาะงัวนี่เขาเจ้าจะบริความหมายคือบริโป้ยคือบางหมู่บ้านเขาเจ้าจะผูกเล่งมัดเอาไผ่เอามันคือจังสิตลอดแรงตลอดฝนเนาะสัตว์ของไผ่ของมันต้องได้เฮ็ดจังสิเนาะนี่หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน5เพียงแต่ทางฝั่งพี่ก็เป็นเส้นทางที่ประตูเดินทางมานั่นแหละไปหาบ้านนาจุดสุมันเจียงตูบแล้วก็จุดสุ่มกระโดหรือว่าผาบางเนาะทางนี้ก็จะเป็นทางไปชายแดนลาวเวียดนามจังหวัดหรือว่าจังหวัดกวางบิงหรือว่ากวางบิงเหมือนว่ากวางจีเนี่ยประมาณนี้นะท่านผู้ชมหรือว่าแขวงกวางจีนี่แหละเนาะอันนี้เป็นเส้นทางตัวนี้ก็เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์กันสมัยโฮจิมินห์ครับเส้นทางโฮจิมินห์เนี่ยบ้านเฮืองแถวนี้ก็ถือว่ายังผสมประสานกันมีใบตองโค้น้ำเนาะแล้วก็นี่ทางนี้ก็ยังแบบดังเดิมอยู่แบบเฮือนบูฮานดังเดิมก็คือยังมุงใบตองโค้คือเก้าดังเดิมอันนี้เป็นร้านขายเครื่องป่ะพ่อโมเมนต์ป่ะธรรมดามันบ่มีขายเครื่องเนี่ยโอ้อยู่บ้านนี่บ่มีร้านขายเครื่องเลยบ่มีคิดว่าตั้งนี่เป็นร้านขายเครื่องบ่มีไฟฟ้าเลยเนาะกลางคืนมามืดอยู่เหมือนบ่มามืดโดยบ่มีไฟฟ้ายังโอ้อยู่กับธรรมชาติเนาะซ้ำนี่แหละแม่นเริ่มฝนตกแล้วแม่นบ่เริ่มมีฝนโปรยแล้วมองอันเนี้ยไปใส่ปลานี่ตินี่แม่นบ่ซื้อมาแต่ไซส์มองนี่แต่กระโดพุ่นแหละแต่ผาบังพุ่นแหละโอ้ไปซื้อมองอยู่พุ่นเนาะแล้วก็มาใส่พี่ใส่อยู่ห้วยใดห้วยทะเลโอ้ห้วยทะเลหาแสดงว่าปลาหลายนะเห็นนี่เนาะปลายังหลายอยู่เนาะพอได้กินเนาะพอได้กินคิดว่าเป็นร้านขายเครื่องโบแม่นเนาะนี่อันนี้ก็เฮือนบ่เราเข้าบ่เราเข้างามเถอะเว้ย อันนี้เป็นเราเข้านี่เราเข้าของชาวบ้านเนาะมีมุงใบตองโค้งามๆเลยเนี่ยขึ้นไปเบิ่งเข้าฤดูกาลกินนี่ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะมานี่เข้าเขาเจ้าเนาะจะโบแมนได้ไว้เป็นกระโซรวยจังเลยเราเขาเจ้านี่จะเป็นอย่างซี่เนาะแต่บรรทุกมักก็คือมันมุงใบตองโค้ทั้งหลังเลยนะเป็นวัตถุดิบที่หาได้จากธรรมชาตินั่นแหละขั้นสมมุติว่าเฮาไปปลูกอยู่เทียงให้เทียงนาเนาะเป็นโฮมสเตย์นี่โอ้ยสุดยอดเลยถ้าว่าอยู่เขตในเมืองที่ว่ามีความเจริญแต่ตัวนี้มันเป็นเขตชนบทธรรมชาติแต่ว่าก็เฮามาเบิ่งคือจังซี่ก็เป็นแบบวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมบูฮานพื้นฐานแท้ๆเนาะก็งามเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชนเผ่าบรูเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย่างเลาะเลยเนาะนี่ท่านี้คือกันท่านี้ก็ใบตองโค้น้ำ
แล้วก็แผ่นลบอีกอย่างเขาเจ้าจะเอาสังกะสีตื่มใส่นะสังเกตบางวันในเขตนี้จะบ่มีหัวบ่มีหัวอ้อมเขตหรือว่าเดินเฮือนอีกอย่างต่างๆเลยในเขตนี่ส่วนลายสังกะสีที่เขาเจ้าตามการสอบถามเนาะชาวบ้านสังกะสีที่เขาเจ้าใส่มามุ่งนี่เขาเจ้าจะนำเข้าจากประเทศเวียดนามรถก็คือกันรถจักรยานพาหนะต่างๆเขาเจ้าจะซื้อมาแต่ประเทศเวียดนามเพราะว่าแถวนี้มันใกล้เวียดนี่สังเกตบางว่ารถคันสีขาวคันนั้นก็เป็นรถจักรเวฟป้าพร้าวของเวียดนามท่านผู้ชมนี่ทุกหมู่บ้านเลยต้องเอาเข้ามาไว้อยู่เฮือนเลยเฮือนนอนกับเฮือนบ่นไว้เข้านี่จะคือกันนะอยู่ใกล้ๆกันนี่ตัวนี้เป็นบ่นนอนเนาะข้างนี้เป็นบ่นไว้เข้าเราจะตากเข้าอยู่จังสิอันนี้เป็นความเชื่อถือก็ว่าแม่นหรือว่าชีวิตอย่างไรที่เขาเจ้าเคยปฏิบัติกันมานั่นนะเนาะนี่จะมีเฮือนหลังไม้หลังแป้นคือกันเนาะมันกับผสมผสานกันไปเป็น2 ยุค 2 สมัยแล้วเด็กสัตว์เลี้ยงเขาก็จะปล่อยจังซั่นล่ะประเภทหมูอย่างต่างๆล่ะเฮือนหลังนี้งามเนาะเขาเจ้าใส่ไม้ปลูกไปล่วงขวางแอมลงขวางแล้วก็ล่วงตั้งเฮ็ดสองอย่างท่านผู้ชมเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งได้นี่เลยงามเป็นยุคสมัยใหม่แล้วเฮือนตัวนี้เป็นเฮือนยุคสมัยใหม่ผสมผสานกับสมัยเก่าเนาะในหมู่บ้านอันนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเฮือนนี่เป็นเฮือนคือจังซี่หมดเนาะแล้วเฮือนใบตองคอบูฮานดังเดิมเพิ่นจังซี่ก็เริ่มจะเลือนล่างหายไปฉะนั้นบัดตุกจึงได้มาถ่ายทอดเนาะบ้านเฮือนแล้วก็วิถีชีวิตของคนในเขตนี้เนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมทางนั้นจะเป็นโรงเรียนเนาะปฐมสมบูรณ์ละวิ่งละเวินทางนั้นเนาะนี่โรงเรียนหลังงามๆโรงเรียนดินนะเด้ก็จะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมเลยที่พาเลาะชมเนาะแต่เส้นทางตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางไปสู่ประเทศเวียดนามจะไปทางเส้นทางตัวนี้ที่ขี่ขึ้นภูนี่นะไปตัวนี้ประมาณ1 ชั่วโมงก็จะฮอดชายแดนลาวเวียดนามเนาะนี่มีหอพักครูมีโรงเรียนหลังงามๆเนาะเส้นทางตัวนี้ดังที่ประตุกได้อธิบายไปในคลิปก่อนคือไปทางนี้นี่ตัวนี้จะเป็นเขตเชื่อมต่อชายแดนเนาะก็คือจุดที่ประตุกยืนนี่ก็เป็นเมืองเซโปนเนาะก็คือบ้านละวิงละเวินแต่ว่าข้ามไปพุ่นจะเป็นบ้านผักเกินแล้วก็บ้านห้วยแห่เมืองบัวละพาแขวงขมวนเนาะและมาทางพี่จะติดกับเมืองวิระบุรีทางพี่เนาะเส้นทางตัวนี้และเขตตัวนี้นี่เขตตัวนี้นี่เนาะไปจนสุดผู้แล้วมาทางนี้จะติดเวียดนามทางพี่โอเวียดนามได้ทางพี่และเขตเชื่อมโตระหว่างประเทศกับประเทศหรือว่าระหว่างเมืองกับเมืองแขวงกับแขวงนี่เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติเลยหรือว่าเขตห่วงห้ามท่านผู้ชมเขตนี้เนาะชาวบ้านก็จะหาอยู่หากินตามร้องนี่แหละเนาะจะเข้าไปแตะต้องบ่ได้ในเขตนั้นเขาจะเฮ็ดให้เฮ็ดนาตามร้องแม่น้ำตามห้วยนี่หาอยู่หากินหาปูหาปลาเนาะและเส้นทางตัวนี้ก็คือเส้นทางบ่าวตุกเดินทางมาเนาะดันด้นผ่านภูผาภูหัวโล้นอีหยังต่างๆเนาะผ่านเส้นทางตัวนี้มายาวๆนี่เลยตามเส้นภูเส้นผานี่แหละบืนมาเลยจนแทบจะบ่มีคนอยู่เลยลงมาตามเส้นตัวนี้เนาะไล่มาตามตัวนี้แล้วจึงโค้งมาง่ายซะเฮาโค้งมาเลยพุ่นโค้งไปพุ่นเนาะแล้วจึงลงมาลุ่มพื้นที่ดินเพียงคือจังสิแล้วจึงมาเห็นหมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่าบ้านละวิงละเวินท่านผู้ชมโอเคนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้กับบตุกกะยังอยู่ที่บ้านละวิงละเวินพี่กับพาท่านผู้ชมสำรวจหมู่บ้านลึกลับในลาวหรือว่าหมู่บ้านชนบทในลาวเนาะหรือว่าลับเล่ในลาวที่ว่าคนในหมู่บ้านนี้แทบจะบ่ได้เข้าไปในเมืองเลยเนาะเขาเจ้าส่วนหลายจะออกเวียดและเป็นบ้านบ้านเดียวที่ห่างไกลเมืองเซโปนแขวงสวรรณเขตที่สุดเนาะเส้นทางมานับตั้งแต่ทางเวบนามานี่แม่น24 กิโลเมตรซึ่งว่าใน24 กิโลเมตรนี้จะบ่มีบ้านคนเลยท่านผู้ชมมาฮอดบ้านนี้จะมีบ้านเดียวนี่ก็คือละวิงละเวินเนาะบ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ตัดขาดจากโลกภายนอกถ้าใครได้เข้ามาอยู่ไปแล้วถือว่าเรื่องอีหยังต่างๆเนาะบ่ว่าเรื่องดีเรื่องร้ายอีหยังต่างๆเนาะเขตบ้านข้าวบ้านการเมืองอย่างจะบ่ฮู้จักหยังเลยเนาะจะอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละเนาะคือดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นนํกันที่บรรทุกได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นก็คือเมียผัวพากันไปหูดข้าวหูดน้ำแล้วก็ออกมาซึ่งว่าระยะทางนี่บ่ต่ำกว่าประมาณ
20ปลายกิโลเมตรท่านผู้ชมที่เขาเจ้าโองเข้ามา22เทื่อ3เทื่อเท่านั้นเบรกเข้าเป๋าหนึ่งในประมาณ50กิโลกรัมเพื่อจะเบรกมาเฮือนเนาะอันนั้นเป็นวงจรชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตของเขาเจ้าแต่ก็ข้อแตกต่างหรือว่าข้อสะดวกในหมู่บ้านนี่ก็คือบ้านนี้มีปูป่าเนาะปูป่าหน้าเหนี่ยวเนาะแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินี่ยังหลายหาอยู่หากินก็สะดวกสบายหลายอย่างอยู่เนาะถือว่าหน่อไม้นี่ก็เป็นอาหารหลักของเขาแต่เขาเจ้าก็ยังมีป่าเพื่อว่าจะเฮาได้กินซีนกินปลานี่ก็จะเฮ็ดให้ร่างกายของเฮานี่แข็งแรงแล้วก็อาหารก็ครบ5หมู่แน่เนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมก็จังใดก็ฝากท่านผู้ชมเนาะเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาของบาตุกเพราะว่าทุกๆโฆษณาที่เข้ามานั้นล้วนแล้วแต่เป็นค่าน้ำมันลดให้บาตุกนี้ได้ไปถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนในชนบทโดยเฉพาะชนเผ่าบรูท่านผู้ชมบาตุกจะตามหาชนเผ่าบรูทุกชนเผ่าทุกเชื้อชาติที่อยู่ในเขตแขวงสวรรณเขตนี่แล้วก็จะไปแขวงต่อๆไปอีกจังใดก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามรับชมในคลิปต่อไปท่านผู้ชม